สวัสดีทุกคนวันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องความล้มเหลวในการทำสบู่สไปรัลสเวิร์ลของฉันเอง ฉันทำแม่พิมพ์สบู่อย่างง่ายจากกระดาษและแผ่นพลาสติก ฉันประยุกต์ใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายเป็นแท่นสำหรับหมุนแม่พิมพ์สบู่ได้เตรียมส่วนผสมสบู่แยกผสม2 สีสีเหลืองกับสีดำเทส่วนผสมลงในแม่พิมพ์สบู่สีเหลืองแยกกับสีดำเพราะมีแผ่นกั้นตรงกลางนำแผ่นขั้นตรงกลางแม่พิมพ์ออกวางแม่พิมพ์ลงบนแท่นแล้วหมุนแท่นเพื่อสร้างลวดลายการหมุนนั้นสนุกมากอย่างไรก็ตามฉันต้องการให้สีไหลเป็นเกลียวมากขึ้นหมุนแรงขึ้นและแล้วสบู่หกฉันรู้สึกเศร้าขณะที่เก็บสบู่ใส่กลับคืนไปในถ้วยฉันได้ใส่ผงสีลงไปอีกและพบว่ามันไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นฉันเทสบู่ลงไปในพิมพ์และวาดลวดลายและพบว่ามันไม่ได้แตกต่างฉันจึงปล่อยสบู่ไว้อย่างนั้นเองเมื่อครบ2 วันสบู่แข็งขึ้นฉันนำสบู่มาดูและคิดย้อนไปในวันที่สบู่หกฉันได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างฉันตัดสบู่และเก็บไว้สำหรับโครงการต่อไปขอบคุณที่ติดตามชมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งสีดำเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อโก้โฮมเมดด้วยนะครับมีคอมเมนต์พิมพ์มาได้เลยนะครับ